อยนี้มีของอร่อยฟ้ากินอร่อย EP นี้นะคะบอกเลยว่าสายกะหรี่ห้ามพลาดใครที่ชอบกินข้าวแกงกะหรี่นะคะวันนี้ฟ้าจะพาทุกคนมาชิมกับข้าวแกงกะหรี่สไตล์โฮมเมดที่ได้รสชาติแบบญี่ปุ่นต้นตำรับแท้ๆเลยนะคะร้านนี้ฟ้าเพิ่งค้นพบไม่นานแล้วก็มากินบ่อยมากเพราะว่าอร่อยมากที่สำคัญนะคะราคานักศึกษาด้วยได้เยอะด้วยจะเป็นยังไงตามฟ้ามาเลยค่ะแล้วนี้ฟ้าก็มาถึงร้านบ่าย3นะคะเพราะว่าไม่อยากรบกวนลูกค้าคนอื่นในช่วงเวลาแบบว่ามื้อเที่ยงพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไหนก็ช่วงโควิดด้วยนะคะก็วันนี้กินช้านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรมันจะเป็นมื้อที่คุ้มค่ามากนี่อยากโชว์บรรยากาศร้านกับเพื่อนๆนะคะดูค่ะสไตล์เจแปนิสป่ะมันจะเป็นแบบซอยเล็กๆอย่างเงี้ยได้ฟิลโคตรญี่ปุ่นอะเมนหลักของร้านโทคิก็คือข้าวแกงกะหรี่แต่ทุกคนเชื่อว่าแปลกมากฟ้ากลับมาชอบข้าวแกงกะหรี่ที่เป็นแบบสไตล์อินเดียทิกก้ามาซาล่ากะหรี่ไม่ใช่ว่ากะหรี่ญี่ปุ่นไม่อร่อยนะแล้วก็นอกจากแกงกะหรี่นะคะเขาก็มีเมนูหลากหลายอย่างมีพวกแบบว่าพาวหน้าหมูถ้าเป็นเส้นก็มีนะเป็นอุด้งน้ำใสอุด้งน้ำแกงกะหรี่อะไรเงี้ยมีหมดเลยอันนี้คือแผ่นโปรดของฟ้าเป็นแผ่นท็อปปิ้งนะคะต้องสั่งเพิ่มทุกครั้งที่มาเดี๋ยวสั่งเลยดีไหมคะเอาเป็นข้าวแกงกะหรี่หมูทอดค่ะแล้วก็แกงกะหรี่ไก่เครื่องแน่นเข้มข้นสไตล์อินเดียใครอยากตามฟ้าก็ได้นะคะสไตล์ของฟ้าคืออยากจะสั่งข้าวแกงกะหรี่มาแล้วก็สั่งท็อปปิ้งเพิ่มด้วยเอาเป็นไก่คาราเกะนะคะแล้วก็มะเขือม่วงค่ะอุ้ยเสียใจอยากร้องไห้มะเขือม่วงหมดปังคือมันกินเข้ากันมากเลยอ่ะมีอะไรที่เป็นผักทดแทนได้ไหมคะเสียใจอ่ะวันนี้อยากมาโชว์เพื่อนๆเพราะว่ามะเขือม่วงเขาอร่อยมากเอาอันนั้นก็ได้ค่ะที่นี่มีเครื่องดื่มที่แบบว่าแปลกๆใหม่ๆด้วยนะคะเป็นคราฟต์โค้กเอาด้วยระหว่างรออาหารฟ้าขอเคลียร์ท็อปปิ้งนี้นิดนึงนะเพราะว่าเวลาฟ้าไปเจอพี่ๆเพื่อนๆอ่ะเขาชอบถามฟ้าว่าเฮ้ยที่ไปกินมาอร่อยจริงเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเขาคิดว่าฟ้าโดนจ้างให้ถ่ายรายการฟ้ากินอร่อยแต่อยากจะบอกทุกคนตรงนี้นะคะว่าไม่ใช่เลยทุกๆร้านที่ฟ้าเอามาออกมากินอร่อยมาแชร์กับเพื่อนๆอ่ะคือว่าฟ้าจริงใจฟ้ากินเองจริงๆแล้วมันอร่อยมากๆจริงๆก็เลยอยากมาบอกต่อกับทุกคนนะคะขอบอกเลยว่า no สปอน no อะไรจ่ายเองทุกมื้อก็เชื่อใจได้เพราะว่าฟ้าไม่อยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรให้เสียชื่อตัวเองเปล่าๆแบบว่าโดนรับจ้างถ่ายอาหารแล้วแบบฟ้าแฟมไปกินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่อร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่จริงใจต่อกันฟ้าก็เลยอยากเคลียร์ข้อข้องใจข้อนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะทานฟ้าจริงใจกับทุกคนมากอยากให้ทุกคนตอบแทนฟ้านิดนึง โคตรมีข้อแลกเปลี่ยนเลยอยากให้ทุกคนนะคะกระทืบไลค์กระทืบแชร์นะคะแล้วก็ subscribe ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าทุกคนอ่ะไลค์คลิปฟ้าเยอะๆนะคะมันก็จะทำให้เข้าถึงผู้คนมากขึ้นเราก็จะได้มากินอาหารอร่อยๆด้วยกันเยอะขึ้นนะคะฝากด้วยนะแล้วค่ะนี่ที่บอกไปก็มีเป็นข้าวแกงกะหรี่สไตล์เจแปนิสนะคะแล้วก็อันนี้ข้าวแกงกะหรี่สไตล์อินเดียนแล้วก็สั่งนี้มาเพิ่มค่ะไก่ทอดคาราเกะแต่วันนี้ที่เสียใจที่สุดเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะอยากพาทุกคนมาชิมมะเขือม่วงที่เป็นเอ็กรันแบบเทมปุระอร่อยมากแต่ว่าวันนี้หมดก็เลยเอาเป็นเมนูเซตผักลวกมานะคะเพื่อมากินแกล้มกับกะหรี่เนาะเราต้องมีผักนิดนึงสำหรับใครที่กลัวเลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ว่ากะหรี่ร้านนี้ไม่เลี่ยนนะ
นี่ทุกคนดูดีๆนะคะเซตหนึ่งนะคะได้มากับซุปแล้วก็สลัดผักให้ด้วยอันเนี้ยคือแบบราคาแบบว่าโคตรดีอ่ะได้โคตรเยอะอิ่มไปยันแบบว่าพรุ่งนี้อ่ะราคาแค่120 บาทเองนะคะไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วแล้วก็รอไม่ไหวแล้วด้วยตอนนี้อุ๊ยนอนทุกคนรู้ป่ะแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นอ่ะเขาได้รับอิทธิพลมาจากแกงกะหรี่สไตล์อินเดียนด้วยอันนี้เพิ่งรู้เฮ้ยเก๋มากฟ้าไม่เคยเห็นข้าวแกงกะหรี่ร้านไหนที่แบบเป็นของญี่ปุ่นแต่ว่ามีของอินเดียมาด้วยนะคะอันนี้ก็คือแบบว่าฟิวชั่นมากแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าทุกอย่างโฮมเมดนะคะที่ฟ้าบอกไปข้างต้นคลิปเนาะก็คือเป็นแกงกะหรี่โฮมเมดทุกอย่างเขาทำเองหมดเลยอย่างอันเนี้ยทงคัตสึอะแล้วก็พวกไก่คาราเกะอะค่ะทุกอย่างก็คือเขาทำเองนะเขาไม่ได้แบบว่าไปซื้อสำเร็จรูปมาแล้วเอามาทอดส่งให้เรานะคะและที่สำคัญผักดองก็ทำเองค่ะโฮมเมดไปยันผักดองเลยนะคะอ่ะจากที่เห็นดูสีจะต่างกับแบบที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยเนาะอันนั้นมันจะออกแบบชมพูหน่อยอันนี้เขาแบบหมักเองไงก็จะได้สีเป็นแบบนี้แล้วก็ที่ชอบมากก็คือขอได้ตลอดค่ะผักดองฟรีไม่อั้นเลยเราก็ไม่ไหวแล้วงั้นเรามาญี่ปุ่นกันแล้วกันนะคะสันในกินตามฉบับฟ้าช็อตนี้บอกเลยไม่มีใครไม่กลืนน้ำลายทั้งคุณผู้ชมในคลิปแล้วก็ในคนหลังกล้องแต่เสียใจนะจ๊ะคนที่จะได้กินคำนี้ไปก็คือฟ้าค่ะคำนี้ที่เราคอยบ่าย 3กับข้าวมื้อแรกคำแรกอร่อยว่ะแกงกะหรี่ของเขาคือแบบดีมากอ่ะว่าจะพูดยังไงให้ทุกคนเข้าใจดีพักเคี้ยวนึกภาพตามจะเป็นสไตล์แบบเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้มีแบบลำก้อนๆให้มันกวนใจเราอะไรอย่างเงี้ยรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องมากๆเป็นเบสหมูอะค่ะอันนี้ก็จะมีเนื้อหมูให้ด้วยนะคะก็อย่างที่บอกใครโกเลียนก็สั่งผักมาทานด้วยกันได้นะคะแต่ว่าแกงกะหรี่ร้านนี้ถึงจะเข้มข้นแต่ว่าไม่เลี่ยนนะคะเพราะว่าอะไรเครื่องเทศเขาแบบแน่นชอบน้ำแกงกะหรี่เขามากเลยกินเข้าไปแล้วแบบหอมมีความแบบครีมมี่มีความนุ่มแบบมันสมูทมากอะเครื่องเทศเขาถึงจริงๆทุกคนดูเลเยอร์ของแป้งที่เขาชุบอะมันไม่ได้หนาแล้วคือแบบว่ามันกรอบทอดได้กำลังดีเลยค่ะมันแบบว่าไม่แห้งเป็นเนื้อแบบว่าเหนียวเวลากัดเข้าไปอะไรเงี้ยที่นี่นุ่มมากนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นอกจากพระเอกของเรานะคะจะคือแกงกะหรี่แล้วข้าวก็สำคัญมากๆข้าวของที่เนี่ยคือกินแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันเป็นเกรดดีอะเกรด A สิไม่ใช่เกรดดีหมายถึงว่าเป็นเกรดที่คุณภาพดีจะพูดยังไงอะคือมันเหนียวนุ่มมันไม่เปียกเกินไปหรือว่าแห้งจนเหนียวเกินไปอะไรแบบนั้นนะคะคือแบบกินเรารู้ว่าแบบว่ามีความแบบนุ่มหนึบแบบข้าวเปล่ายังอร่อยอ่ะตอนนี้เป็นเทิร์นของน้องอินเดียบ้างอันนี้คือเด็ดมากจากใจของคนที่ไม่เคยกินอาหารอินเดียนะแล้วมาลองแล้วแบบว่าเฮ้ยว้าวอ่ะอยากให้ทุกคนเปิดใจลองสำหรับทิกก้ามาซาล่านะคะเนี่ยเท็กเจอร์มันจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าเครื่องเทศก็คือยังหอมยังแน่นเหมือนเดิมฟ้าจะกินแบบนี้ค่ะเอาลูกเกดมากินด้วยนะคะแล้วก็หั่นเนื้อไก่เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ตอนกินกะหรี่ญี่ปุ่นพลาดไปได้ไงนี่ทุกคำน้องต้องมานะคะผักดองเวลาทีมฟ้ามาเกรงใจทางร้านมากเพราะว่าอะไรพวกฟ้ากินกันทีหมดเป็นถ้วย2 ถ้วยเลยอ่ะคือมันแบบอร่อยอ่ะกินแล้วแบบเข้ากันมากอ่ะจัดไปจ้ามันคือแบบตายไปเลยถึงจะเป็นเนื้อไก่นะคะแต่ว่าตัวของซอสกะหรี่มันเข้าเนื้อดีมากไก่ไม่แห้งแล้วแบบว่าไม่จืดชืดอ่ะมีแบบว่าความหอมของเครื่องเทศมาซาล่าค่ะสำหรับฟ้าว่ามันกำลังดีแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมากินนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบเครื่องเทศแบบว่าหนักแบบถึงเครื่องแบบให้มันรู้รสไปเลยอะไรเงี้ยที่นี่เขาก็มีมาซาล่าให้เติมนะคะนี่เติมเข้าไปได้อย่าฟ้าลองสิเนี่ยเติมเพิ่มเข้าไปได้นะคะมันก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นได้รสชาติที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมกินแบบกินมาหอมเฮ้ยหอมขึ้นว่ะไม่ค่อยใส่ขอโทษผงมันเข้าคอไม่ใช่แล้วหรอกที่ต้องแก้มสำหรับเพราะว่าคาโคลาต้องเข้าทุกครั้งที่มาต้องสั่งมันสดชื่นมันเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบโค้กผสมกับแบบพูดไม่ถูกจริงๆขอไม่พูดที่บอกว่าฟิวชั่นก็คือฟิวชั่นสุดๆเคยกินอาหารอินเดียกับข้าวญี่ปุ่นไหมมันเป็นความรู้สึกอะไรที่แบบผสมผสานนะคะ
ความฟิวชั่นยังไม่หมดเพียงเท่านั้นฟ้าสามารถ create ความฟิวชั่นของฟ้าเอง ก็คือเอาไก่คาราเกะมากินกับน้ำกะหรี่อินเดีย เพราะว่าที่มากับอันนี้มันจะเป็นแบบเนื้อไก่ใช่ไหมล่ะแต่ฟ้าชอบของทอดไงใครบ้างไม่ชอบของทอดใช่ไหมติดของทอดมากเลยอ่ะนี่ไก่คาราเกะเขาคือแบบสุดยอดASMR ไม่ได้เข้านานละ ASMR หน่อยไหมโคตรอร่อยแล้วไก่คือแบบไก่คือโคตรนุ่มขอน้ำเน้นๆค่ะขอลูกเกดค่ะขอผักดองค่ะมันอธิบายคำว่ากรอบนอกนุ่มในได้แบบแท้ทรูมากเหมือนไก่แบบฉ่ำๆนุ่มๆเด้งๆอ่ะดีมีข้าวแกงกะหรี่มีสลัดผักมีซุปสั่งท็อปปิ้งเพิ่มอีกนิดหน่อยสั่งน้ำมานะคะจะมีอะไรแฮปปี้ไปกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะงั้นกินค่ะกินตัดได้แล้วจะกินน้องไก่คาราเกะอยู่ในนี้หมดมื้อนี้ก็อิ่มอร่อยใครตามมาก็อร่อยแน่นอนมีคนบอกว่าอุ้ยเก็บครบหมดแล้วร้านที่น้องฟ้าแนะนำอร่อยจริงๆดีใจมากค่ะอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมาลองชิมนะคะก็มีทั้งข้าวแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นเป็นแกงกะหรี่สไตล์โฮมเมดด้วยแล้วก็มีเป็นสไตล์อินเดียนเป็นทิกก้ามาซาล่าด้วยนะคะสำหรับฟ้าก็เป็นการตัดสินใจที่ยากมากฟ้าไม่รู้ว่าฟ้าแบบชอบอันไหนมากกว่ากันแน่สไตล์ญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบว่ามีความหวานปลายลิ้นละมุนนะคะส่วนของทิกก้ามาซาล่าฟ้ารู้สึกว่ามันจะมีความเข้มข้นกว่าหอมเครื่องเทศแล้วก็มีความแบบร้อนๆเปปเปอรี่กว่านิดนึงก็ลองมาชิมดูแล้วก็เลือกเอานะคะว่าชอบแบบไหนแล้วก็วันนี้เสียใจมากไม่ได้กินมะเขือม่วงทอดให้ดูถ้าใครมานะคะก็ฝากสั่งกินเผื่อฟ้าด้วยที่ร้านนะคะมีเครื่องดื่มหลายชนิดเลยทีมงานบอกว่ากาแฟอร่อยมากนะคะสั่งกาแฟเขาจะมีเป็นแบบถั่วเคลือบน้ำตาลแถมมาให้ด้วยนะคะก็อร่อยเหมือนกันก็อย่าลืมมาลองชิมกันดูนะคะสำหรับโทคิโดคินะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มครึ่งมีที่สาขาแยกเกษตรแล้วก็ที่ฟ้ามากินวันนี้นะคะก็คือสาขาสุทธิสารด้วยนะคะอยู่ตรง MRT สุทธิสารเลยเดินทางไม่ยากสำหรับฟ้ากินอร่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแชร์กด subscribe กันด้วยนะทุกคนสั่นกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันฟ้ากินอร่อย EP หน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ